อเมริกานี้25 ปีเปลี่ยนป้ายเป็นแอนทีคได้นะจะไปได้ป้ายสีฟ้าแบบนี้เกียร์ออโต้นะคุณลองคิดดูว่ารถเกียร์ออโต้มีมานานมากแล้วนะโลไลเดอร์นี่มาหน้ามาต่างเป็นโลหูยข้างในทำอย่างเนี้ยบเลยอ่ะยังดีมากๆยังดีสุดเฮ้ย A&W อ๋อเมื่อก่อนนี้เขาเรียกอะไรไดทรูจะเป็นอย่างนี้เหรอ